โลกของเรากำลังเคลื่อนที่อยู่ไม่ใช่แค่การหมุนรอบตัวเองไม่ใช่แค่การโคจรรอบดวงอาทิตย์แต่ทั้งระบบสุริยะของเรากำลังพุ่งทะยานผ่านห้วงอวกาศอันมืดมิดด้วยความเร็วเหนือจินตนาการกว่า 70,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมุ่งหน้าสู่กลุ่มดาวเฮอร์คิวลิสผ่านภูมิประเทศในจักรวาลที่เราแทบไม่รู้จักและบางครั้งสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าก็ไม่ได้มีเพียงความว่างเปล่าก่อนที่เราจะเข้าใจภัยคุกคามอันเยือกเย็นนี้เราต้องเข้าใจสิ่งที่คอยปกป้องเราอยู่ก่อนดวงอาทิตย์ไม่ได้ให้เพียงแค่แสงสว่างและความร้อนแต่มันยังพ่นกระแสอนุภาคมีประจุที่เรียกว่าลมสุริยะออกมาตลอดเวลาลมเหล่านี้พุ่งกระจายออกไปทุกทิศทุกทางด้วยความเร็วหลายร้อยกิโลเมตรต่อวินาทีและเมื่อมันไปปะทะกับสสารระหว่างดาวอันเบาบางมันได้สร้างฟองสบู่ป้องกันขนาดมหึมาที่โอบอุ้มระบบสุริยะเอาไว้นักวิทยาศาสตร์เรียกฟองสบู่นี้ว่าฮีลิโอสเฟียร์เกราะกำบังธรรมชาติผืนนี้แผ่สยายออกไปไกลกว่าแสนล้านกิโลเมตรไกลกว่าวงโคจรของดาวเนปจูนถึง3 เท่ามันทำหน้าที่เหมือนเป็นโล่แม่เหล็กยักษ์คอยเบี่ยงเบนรังสีคอสมิกและอนุภาคพลังงานสูงที่เป็นอันตรายจากห้วงอวกาศลึกไม่ให้พุ่งเข้ามาทำลายล้างโลกของเราในปี 2012 ยาน Voyager 1 ของ NASA เดินทางไปไกลแสนไกลจนสามารถทะลุขอบเขตของฟองสบู่นี้และก้าวเข้าสู่อวกาศระหว่างดาวอย่างเป็นทางการข้อมูลที่ส่งกลับมาชี้ให้เห็นชัดเจนว่าภายนอกฟองป้องกันดวงนี้คือสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายและแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเต็มไปด้วยอันตรายที่พร้อมจะแผดเผาสิ่งมีชีวิตได้ทุกเมื่อโลกของเราอยู่รอดและปลอดภัยมาได้นับพันล้านปีก็เพราะฟองสบู่ดวงนี้ช่วยปกป้องเราไว้ทว่าฟองสบู่นี้ไม่ได้แข็งแกร่งและคงทนอยู่ตลอดไปความจริงอันน่าตกใจก็คือขณะนี้ระบบสุริยะทั้งหมดของเรากำลังเคลื่อนที่ผ่านกลุ่มก๊าซระหว่างดาวที่เรียกว่า Local Interstellar Cloud หรือฉายาที่นักดาราศาสตร์เรียกกันว่า Local Fluff มันคือกลุ่มก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมขนาดยักษ์ที่มีความกว้างถึง30 ปีแสงอุณหภูมิภายในสูงราว 6,000 องศาเซลเซียสแม้ว่ามันจะร้อนและแผ่กว้างแต่เนื่องจากความหนาแน่นของมันต่ำมากเกราะฮีลิโอสเฟียร์ของเราจึงยังคงแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานแรงดันของมันไว้ได้อย่างสบายๆเราจึงไม่เคยรู้สึกถึงการมีอยู่ของกลุ่มก๊าซนี้เลยในชีวิตประจำวันคาดการณ์กันว่าระบบสุริยะจะเดินทางออกจากกลุ่มก๊าซเบาบางนี้ในอีกไม่กี่พันปีข้างหน้าและหลังจากนั้นเส้นทางข้างหน้าอาจนำพาเราไปเจอกับสิ่งที่มีมวลหนาแน่นและอันตรายกว่านั้นหลายเท่าตัวในประวัติศาสตร์อันยาวนานของโลกระบบสุริยะเคยโคจรรอบดาราจักรทางช้างเผือกมาแล้วหลายรอบและในระหว่างการเดินทางข้ามเวลาอันยาวนานนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเคลื่อนผ่านบริเวณที่มีความหนาแน่นสูงเช่นแขนก้นหอยของดาราจักรหรือกลุ่มเมฆเย็นจักรระหว่างดาวที่เต็มไปด้วยมวลสารอันหนาแน่นนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์เพิ่งค้นพบหลักฐานชิ้นสำคัญที่ระบุว่าเมื่อประมาณ 2-3 ล้านปีก่อนระบบสุริยะของเราเคยเคลื่อนผ่านกลุ่มเมฆเย็นจัดที่ชื่อว่า Local Lynx Cold Cloud ซึ่งเป็นกลุ่มเมฆที่มีความหนาแน่นของก๊าซและฝุ่นสูงกว่าพื้นที่อวกาศปกติหลายพันเท่าเมื่อเฮลิโอสเฟียร์ต้องประจันหน้ากับมวลสารที่หนาแน่นระดับนั้นลมสุริยะจากดวงอาทิตย์ก็ไม่สามารถต้านทานแรงกดดันจากภายนอกได้อีกต่อไปฟองสบู่ป้องกันที่เคยแผ่ขยายไปพ้นดาวเนปจูนถูกบีบอัดจนหดเล็กลงมาเหลือไม่ถึงระยะวงโคจรของโลกด้วยซ้ำวินาทีนั้นโลกและดวงจันทร์หลุดออกนอกกรอบป้องกันอย่างสิ้นเชิงเรายืนอยู่กลางอวกาศลึกอย่างโดดเดี่ยวเผชิญหน้ากับสสารระหว่างดาวและรังสีคอสมิกโดยตรงและนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เกราะป้องกันชั้นบรรยากาศของเราเริ่มถูกลอกออกทีละชั้นในห้วงลึกของอวกาศคำว่า The Oxygen Thieves หรือโจรขโมยออกซิเจนอาจเคยถูกใช้เป็นแสลงล้อเลียนในทางสังคมเพื่อเรียกคนที่ใช้ชีวิตอย่างไร้ประโยชน์หรือคำเปรียบเปรยทางการแพทย์ถึงสารที่แย่งชิงการส่งออกซิเจนในร่างกายมนุษย์แต่ในมิติของดาราศาสตร์ฟิสิกส์ร่วมสมัยนี่คือฉายาเปรียบเปรยเชิงวรรณศิลป์ที่น่ากลัวที่สุดมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่แฝงตัวมาในความมืดแต่คือกระบวนการทางเคมีในห้วงอวกาศที่จ้องจะเข้าทำลายและกัดกร่อนโมเลกุลที่เป็นเกราะป้องกันชั้นบรรยากาศของโลกทีละชั้นราวกับโจรเงียบเชียบที่คอยปลดโล่ของอัศวินออกก่อนจะทำการโจมตีครั้งสุดท้ายเมื่อฟองสบู่เฮลิโอสเฟียร์ยุบตัวลง
ก๊าซไฮโดรเจนที่เป็นกลางจากอวกาศลึกจะไหลบ่าเข้าท่วมชั้นบรรยากาศระดับบนของโลกเมโซสเฟียร์ในปริมาณมหาศาลก๊าซเหล่านี้จะเข้าไปทำปฏิกิริยากับออกซิเจนอะตอมเดียวกลายสภาพเป็นสารประกอบกลุ่มไฮโดรเจนออกไซด์หรือ HOX สาร HOX เหล่านี้เองที่สวมบทบาทเป็นโจรขโมยออกซิเจนระดับโมเลกุลพวกมันจะเข้ากัดกร่อนและย่อยสลายแก๊สโอโซนในชั้นบรรยากาศที่ความสูง80กิโลเมตรไปจนเกือบหมดสิ้นเกราะโอโซนชั้นบนสุดของโลกถูกทำลายลงไปถึง 50% ถึง 99% ในพริบตาทว่าในความน่าสะพรึงกลัวนี้ธรรมชาติกลับมีจุดหักมุมที่ไม่มีใครคาดคิดแบบจำลองสภาพภูมิอากาศล่าสุดค้นพบว่าเมื่อโอโซนชั้นบนสุดถูกโจรโมเลกุลทำลายไปจนหมดมันกลับเปิดโอกาสให้โอโซนชั้นล่างได้เติบโตขึ้นเนื่องจากรังสีอัลตราไวโอเลต UV จากดวงอาทิตย์ที่เคยถูกสกัดกั้นไว้ในระดับสูงสามารถส่องผ่านลึกลงมายังชั้นบรรยากาศที่ต่ำกว่าอย่างชั้นสตราโตสเฟียร์ได้มากขึ้นรังสี UV ที่เล็ดลอดลงมานี้จะไปกระตุ้นโมเลกุลแก๊สออกซิเจน O2 ในชั้นที่ต่ำกว่าให้แตกตัวออกและเข้าทำปฏิกิริยากับโมเลกุลข้างเคียงเกิดเป็นแก๊สโอโซน O3 ขึ้นมาใหม่ในปริมาณที่หนาแน่นยิ่งกว่าเดิมส่งผลให้ปริมาณโอโซนรวมในคอลัมน์บรรยากาศของโลกเพิ่มสูงขึ้นในภาพรวมอย่างน่ามหัศจรรย์กลไกสลับสับเปลี่ยนนี้ทำให้โลกและสิ่งมีชีวิตบนพื้นผิวปลอดภัยจากรังสี UV ในช่วงแรกแม้ว่าเกราะชั้นนอกสุดจะถูกกระชากออกไปแล้วก็ตามและเมื่อใดที่กลุ่มโจรขโมยออกซิเจนเหล่านี้จะกลายเป็นภัยพิบัติล้างโลกอย่างแท้จริงเงื่อนไขที่น่ากลัวที่สุดจะเกิดขึ้นเมื่อกระบวนการเคลื่อนผ่านเมฆก๊าซซึ่งกินเวลานับแสนปีนี้ดำเนินไปจนประจวบเหมาะกับช่วงเวลาที่เกิดการกลับขั้วแม่เหล็กโลกซึ่งเกิดขึ้นโดยเฉลี่ยทุกๆ 200,000 ปีเมื่อสนามแม่เหล็กโลกเริ่มสลับขั้วเกราะป้องกันชั้นที่2ของโลกจะอ่อนกำลังลงจนเกือบเป็นศูนย์รังสีคอสมิกพลังงานสูงจากห้วงอวกาศจะพุ่งผ่านบรรยากาศลงมาได้ลึกถึงเส้นศูนย์สูตรรังสีเหล่านี้จะเข้าไปกระตุ้นปฏิกิริยาเคมีระหว่างแก๊สไนโตรเจนและออกซิเจนเกิดเป็นสารกลุ่มไนโตรเจนออกไซด์ NOx เพิ่มขึ้นถึง100 เท่าสารเคมีชนิดนี้จะเข้ากัดกินชั้นโอโซนปกป้องรังสี UV ในระดับต่ำโดยตรงส่งผลให้ชั้นโอโซนทั่วโลกหายไปอย่างวิกฤตถึง 40% และบริเวณขั้วโลกถึง 80% เป็นเวลานับพันปีรังสี UV ปริมาณมหาศาลจะตกกระทบพื้นผิวโลกโดยตรงทำลายล้าง DNA ของสิ่งมีชีวิตและกลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของโลกนักวิทยาศาสตร์หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในอดีตหลายครั้งอาจมีความเชื่อมโยงกับวัฏจักรการเดินทางผ่านดินแดนอันตรายในอวกาศของระบบสุริยะและโลกของเราก็ไม่ได้ไร้ความทรงจำเพราะฝุ่นละอองจากอวกาศได้ทิ้งรอยแผลเป็นทางเคมีเอาไว้ในชั้นหินและชั้นดินใต้ทะเลลึกรวมถึงในแผ่นน้ำแข็งขั้วโลกแอนตาร์กติกนักวิทยาศาสตร์ตรวจพบไอโซโทปกัมมันตรังสีอย่างไอออน60และพลูโทเนียม244ซึ่งเป็นธาตุที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติบนโลกแต่กำเนิดจากซูเปอร์โนวาและลอยฟุ้งอยู่ในกลุ่มเมฆเย็นระหว่างดาวหลักฐานเหล่านี้บอกเราว่าครั้งหนึ่งเกราะป้องกันของเราเคยล้มเหลวและโลกเคยเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่นอกฟองสบู่สุริยะมาแล้วในอดีตสิ่งที่ทำให้ The Oxygen Thieves น่ากลัวกว่าภัยพิบัติในจินตนาการทั้งหมดคือมันไม่มีเสียงไม่มีแสงวาบและไม่มีสัญญาณเตือนใดๆหากมีดาวเคราะห์น้อยพุ่งเข้ามาชนโลกเรายังสามารถมองเห็นมันได้ผ่านกล้องโทรทัศน์หากภูเขาไฟยักษ์ระเบิดเรายังสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนแต่หากเฮลิโอสเฟียร์ของเราค่อยๆถูกบีบอัดให้เล็กลงทีละน้อยตลอดระยะเวลาหมื่นปีไม่มีมนุษย์รุ่นใดที่จะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตาเปล่ารังสีคอสมิกจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดอัตราการกลายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตจะสูงขึ้นอย่างช้าๆชั้นบรรยากาศจะหนาวเย็นลงจากการเกิดเมฆเรืองแสงที่ขั้วโลกและระบบนิเวศจะค่อยๆล้มหายตายจากไปโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าฆาตกรที่แท้จริงคืออะไรข่าวดีก็คือในช่วงชีวิตของเราและลูกหลานเฮลิโอสเฟียร์ของเรายังคงแข็งแกร่งดวงอาทิตย์ยังคงพ่นลมสุริยะออกมาอย่างต่อเนื่องและกลุ่มก๊าซโลคอลฟลัฟที่เรากำลังเคลื่อนผ่านอยู่นี้ก็เบาบางเกินกว่าจะทำอันตรายเราได้แต่ในสเกลเวลาของจักรวาลอันไร้ขอบเขตตอนนี้ปลอดภัยไม่ได้แปลว่าปลอดภัยตลอดไป
ระบบสุริยะของเรายังคงพุ่งทะยานต่อไปในความมืดมิดและเส้นทางข้างหน้าที่เราต้องเผชิญยังคงเต็มไปด้วยความลึกลับที่เราไม่รู้จักทั้งหมดจักรวาลไม่ได้เป็นศัตรูกับเราแต่มันก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เราอยู่รอดเช่นกันและสิ่งที่กำลังคืบคลานเข้ามาเพื่อปลดกรอบป้องกันของโลกออกทีละชั้นอาจไม่ใช่กองทัพเอเลี่ยนจากต่างดาวแต่คือ The Oxygen Thieves กลุ่มก๊าซและฝุ่นละอองอันเงียบเชียบที่โลกของเรากำลังเคลื่อนผ่านไปโดยที่เราไม่รู้ตัว